บนโซเชียลแชร์ว่าผู้หญิงก่อนตั้งครรภ์จะมีเลือดที่เรียกว่าเลือดล้างหน้าเด็กออกมาจากช่องคลอดนอกรอบประจำเดือนเป็นสัญญาณแรกของการตั้งครรภ์ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับสูติแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจครับเลือดล้างหน้าเด็กเป็นสัญญาณแรกของการตั้งครรภ์จริงไหมครับไม่จริงค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ไม่จำเป็นต้องมีเลือดออกจากช่องคลอดก็ได้การที่มีเลือดออกช่องคลอดเนี่ยเป็นสัญญาณที่ต้องระวังด้วยซ้ำว่าตกลงจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นในการตั้งครรภ์นั้นหรือเปล่าแต่เขาบอกเลือดล้างหน้าเด็กเป็นเลือดที่เกิดจากการฝังตัวของตัวอ่อนในโพรงมดลูกนะครับคือมันเกิดจากความเชื่อแล้วก็การใช้สมมติฐานมาอธิบายโดยนับจากวันที่มีการปฏิสนธิหรือตกไข่พบว่าในช่วงประมาณสัปดาห์ที่3ของการตั้งครรภ์เนี่ยมักจะมีโอกาสที่จะมีเลือดออกซึ่งมันจะไปตรงกับช่วงที่ทารกฝังตัวพอดีก็เลยมีการตั้งสมมติฐานว่าอาจจะเกิดจากการที่ตัวอ่อนไปฝังตัวแล้วก็มีเส้นเลือดเล็กๆแต่จริงๆตรงนี้ไม่สามารถยืนยันการตั้งครรภ์ได้เนื่องจากว่าผู้หญิงหลายคนที่ตั้งครรภ์ก็ไม่มีเลือดออกทางช่องคลอดนั่นก็หมายความว่าบ่อยครั้งที่การฝังตัวอาจจะไม่มีเลือดออกก็ได้เขาบอกเลือดสีชมพูแดงเรียกว่าเลือดล้างหน้าเด็กเป็นสัญญาณของการตั้งครรภ์ไม่ได้เป็นสัญญาณอะไรสีของเลือดที่ออกจากช่องคลอดเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปตามปริมาณที่ออกหรือตามสารคัดหลั่งที่ผสมมาถ้าออกมาเยอะๆอาจจะสีแดงสดถ้าค้างอยู่ในช่องคลอดสักระยะหนึ่งอาจจะสีเข้มถ้าออกปริมาณน้อยอาจจะเป็นสีแดงจางๆได้ปัญหาคือเราไม่สามารถทราบได้ว่าขณะนั้นเลือดที่ออกคนไข้เนี่ยตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่าพอไม่ทราบว่าตั้งครรภ์อยู่ไหมก็ไม่ทราบว่าเลือดเนี่ยเป็นเลือดฝังตัวของทารกหรือเปล่าเลือดที่ออกมาอาจไม่ใช่การฝังตัวของตัวอ่อนอย่างเดียวหรอครับคือที่จริงมันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เลือดที่ออกผิดปกติเนี่ยเราต้องแยกให้ได้ก่อนว่าผู้หญิงคนนั้นตั้งครรภ์หรือเปล่าก่อนถ้าสมมติไม่ได้ตั้งครรภ์ก็จะเป็นต้องไปตรวจโรคทางนารีเวชว่ามีปัญหาอะไรเช่นมีเรื่องของประจำเดือนผิดปกติจากการตกไข่ผิดปกติหรือว่ามีโรคร้ายแรงอื่นๆเช่นพวกกลุ่มของมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกหรือเปล่าแต่ถ้าเราพิสูจน์ได้แล้วว่าคนไข้ตั้งครรภ์จริงก็ยิ่งต้องมาแยกโรคอีกว่าเป็นการตั้งครรภ์ที่มีเลือดออกเนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆเช่นมีแท้งคุกคามมีการตั้งครรภ์ลมหรือว่ามีเรื่องของครรภ์นอกมดลูกหรือเปล่าแปลว่าอาจเป็นสัญญาณอันตรายก็ได้เหรอครับมีโอกาสเป็นสัญญาณที่ไม่ดีมากกว่าสัญญาณที่ดีค่ะถ้าบังเอิญเป็นเลือดที่เกิดจากการแท้งคุกคามหรือว่าเป็นการตั้งครรภ์ผิดปกติเช่นครรภ์นอกมดลูกอันนั้นจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นดังนั้นการที่มีเลือดออกมานอกรอบประจำเดือนหรือที่เรียกกันว่าเลือดล้างหน้าเด็กนั้นจึงไม่ใช่ข้อสังเกตหรือข้อสรุปว่ากำลังจะตั้งครรภ์เสมอไปครับไม่ใช่เลยค่ะถ้าเมื่อไหร่มีเลือดออกผิดปกติไม่ตรงกับรอบประจำเดือนเนี่ยสมควรตรวจดูก่อนว่าขณะนั้นตั้งครรภ์หรือไม่ถ้าเกิดตรวจด้วยตัวเองก็เริ่มจากการตรวจปัสสาวะถ้าตรวจแล้วตั้งครรภ์ก็ควรจะมาพบแพทย์ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการมาตรวจเพื่อให้แน่ใจหาสาเหตุเนี่ยจะเป็นวิธีทางที่ดีกว่าวิธีอื่นเนื่องจากว่าการสังเกตอาการเรายังไม่ทราบว่าตกลงแล้วเลือดที่ออกเนี่ยเป็นเลือดในทางร้ายหรือในทางดีกันแน่ถ้าเป็นโรคร้ายแรงบางชนิดการรอต่อไปอาจจะทำให้การรักษาเนี่ยมีความยากลำบากมากขึ้นแล้วจริงๆอะไรบ้างครับที่จะเป็นสัญญาณของการตั้งครรภ์การขาดประจำเดือนการที่มีท้องโตขึ้นหรือว่ามีลักษณะคลื่นไส้อาเจียนคัดตึงเต้านมแต่ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นเพียงแค่สัญญาณเตือนซึ่งพบได้ในหลายโรคที่ไม่ใช่การตั้งครรภ์หรือพบได้ในสภาวะปกติบางสภาวะก็ได้ยังไงก็แล้วแต่การตั้งครรภ์สามารถยืนยันได้แน่ๆด้วยการตรวจปัสสาวะหรือว่าตรวจเลือดแล้วพบว่ามีการตั้งครรภ์จริงๆเกิดขึ้นค่ะซึ่งการไปตรวจกับแพทย์จะได้ผลที่แน่นอนที่สุดการตรวจยืนยันการตั้งครรภ์ที่แน่นอนคือการตรวจปัสสาวะดูการตั้งครรภ์หรือการตรวจฮอร์โมนการตั้งครรภ์จากเลือดซึ่งสามารถยืนยันได้ว่าตั้งครรภ์จริงหรือไม่จริงหรือว่าอาจจะเป็นการตรวจอัลตราซาวด์ในอายุครรภ์ที่ใหญ่ขึ้นไปอันนั้นถึงจะยืนยันได้ว่ามีการตั้งครรภ์จริงๆเกิดขึ้นดังนั้นสรุปแล้วเรื่องที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับการที่มีเลือดออกทางช่องคลอดเนี่ยไม่ได้เป็นสัญญาณยืนยันว่ามีการตั้งครรภ์สตรีที่ตั้งครรภ์เนี่ยอาจจะมีเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดได้จากทารกฝังตัวแต่อย่างไรก็ตามต้องระวังภาวะซ่อนเร้นอื่นๆซึ่งอาจจะเป็นความผิดปกติรุนแรงดังนั้นเมื่อไหร่ที่มีเลือดออกทางช่องคลอดควรจะมาพบแพทย์ค่ะเรื่องสมมติฐานที่เกิดกับบางคนไม่ได้แปลว่าจะเป็นบรรทัดฐานสำหรับทุกคนเสมอไปนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์เช็คข้อมูลให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยแชร์นะครับ